โอ้ my god อะไรเดียนี่มันเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าเครื่องบินวะโอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ MLC Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำเครื่องบินหรือว่ามอเตอร์ไซค์เองนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกระทืบไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์อะไรกดหมดเลยครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็ให้มันถึงสัก20ไลค์พอนะครับโอเคก็สิ่งที่ต้องเตรียมคือนี่นะครับสลามโอเคอยู่นี่แล้วก็กาไฟแช็กแล้วก็ไม่รู้ครับผมอย่างแรกต่อขึ้นเป็น2บล็อกขุดบล็อกนี้ออกแล้วก็1 2 3 4เฮ้ยอย่าแถมเอาบล็อกนี้มาโอเคใส่นี่แล้วก็อันนี้ใส่สกิลพิตตันใช่ชื่อมันชื่อว่าสกิลพิตตันแบบติดขี้มูกครับผมโอเคแล้วก็ใส่ observer แล้วก็ใส่นี่เหมือนเดิมแล้วก็ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ปล่อยมันโอเคกับไฟวัวมาทำไมวะโอเคก็เป็นแบบนี้ครับผมใครจะทำเป็นแบบเครื่องบินก็ได้นะโอเคไปแต่งมันนี่เดี๋ยวนะโอเคมาอย่างนี้แล้วก็ขุดแล้วก็ไปเช็คเฮ้ยมันหนักเกินโอเคนี่นะครับก็จะได้เครื่องบินใส่ถุงเปลือกอะไรวะโอเคใส่ไม่ได้เนาะโอเคเท่านี้ก็เท่แล้วนะครับเครื่องบินโอเคก็คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับที่มาสอนแค่เท่านี้ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย